بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاتهอัลฮัมดุลิลละห์นะครับก่อนอื่นก็ขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้นี่ได้เจอกับน้องๆนะที่สาธิตอิสลามศึกษานะครับผมเจอครั้งที่2รุ่นแรกน่าจะมีครอบครัวกันไปหมดแล้วนะรุ่นแรกน่าจะไปแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์เผลอๆกลับมาเป็นครูแล้วก็ได้นะครับตั้งแต่ห้องข้างล่างนะห้องเรียนธรรมดาเองนะครับก็วันนี้ขึ้นบนห้องข้างบนนะครับอัลฮัมดุลิลละห์แต่ว่าอินชาอัลลอฮ์ยังเต็มที่เหมือนเดิมหัวข้อนะครับที่ผมจะได้พูดคุยในวันนี้นะฮะทำไมเราจึงอ่อนแอและทำไมฉันถึงอ่อนแอนะจะฉันจะเราไม่เป็นไรนะให้รู้ว่าขอโทษนะครับบางคำศัพท์ผมใช้เนี่ยเด็กเรียนอาจจะงงนะฮะแต่ไม่ต้องเครียดนะน้องนะเพราะผมบอกเสมอว่าอย่าคิดว่าผมเป็นอาจารย์นะคิดว่าเป็นพี่ชายคนหนึ่งก็โอเคแล้วนะว่าทำไมเราจึงอ่อนแอผมจะบรรยายนะครับพี่น้องไปประมาณบ่าย2 โมงบ่าย2 โมง 15เพราะบ่าย2 ครึ่งเนี่ยจะมีบางกลุ่มที่ออกไปเรียนต่อใช่ไหมครับและเราจะเปิดคำถามให้นะอินชาอัลลอฮ์นะอันดับแรกเวลาเราคุยถึงความอ่อนแอนะครับคุยถึงความสูงส่งและความยิ่งใหญ่ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมผู้ศรัทธานะครับน้องๆบอกว่าอิสลามมีความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่าผู้ที่จะยกเกียรติเราให้สูงได้หรือจะกดเราให้ต่ำได้นั่นคืออัลลอฮ์เป็นผู้เดียวเพราะหนึ่งในพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์คืออัลมุอิซอัลลอฮ์เป็นผู้ที่สามารถยกเกียรติใครก็ได้เล่นในขณะเดียวกันอัลมุซิลอัลลอฮ์จะให้ใครตกต่ำก็ได้วันนี้คนคนหนึ่งจะสูงส่งบางครั้งไม่จำเป็นต้องมีใครมาคอยอบอุ้มแต่เขาก็สามารถอยู่ยังมีศักดิ์ศรีได้มีคนแบบนี้ไหมครับในโลกเคยเจอไหมคนชั้นต่ำทางรากหญ้าแต่เขากลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและตลอดจนทั้งโลกเอ่ยถึงเขามีคนแบบนั้นหรือไม่แล้วมีไหมคนที่มีลูกน้องเยอะมีบริวารมากแต่สุดท้ายเขาต่ำต้อยเขาไม่มีอะไรเลยในชีวิตมีหรือไม่ผมจะไม่ถามว่าใครแต่ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆพี่น้องรู้จักไซดีนาบิลาลไหมครับเรารู้จักท่านบิลาลรอฎิยัลลอฮุอันฮุซอฮาบะห์ผิวดำชาวเอธิโอเปียอยู่ในสถานะเป็นทาสแต่วันนี้คนทั่วโลกที่เป็นผู้ศรัทธารู้จักผู้ชายที่ชื่อบิลาลหมดเลยอบูละฮับเป็นคนที่มีบริวารมีลูกน้องมากวันนี้เอ่ยชื่ออบูละฮับที่ไหนมุสลิมทั่วโลกกล่าวสาปแช่งเขาหมดเลยทำไมอัลลอฮ์ยกเกียรติบิลาลทำไมอัลลอฮ์ลดเกียรติอบูละฮับอย่างเดียวพี่น้องเขาไม่มีอิสลามในหัวใจเขาเท่านั้นเองวันนี้ผมเลยบอกกับน้องๆบอกกับพี่น้องนะครับบอกว่าเราจะแสวงหาความมีเกียรติหรือความสูงส่งเชื่อมั่นอัลอิสลามุยะลุวะลายุอลาอะลัยอิสลามนั้นสูงส่งและจะไม่มีอะไรสูงกว่าอิสลามย้อนไปนะครับพี่น้องในสังคมที่ต่ำต้อยสังคมหนึ่งวันนี้หากเราเอ่ยถึงสังคมที่เลวร้ายเราจะนึกถึงสังคมยาเสพติดเราจะนึกถึงสังคมทำซินาเราจะนึกถึงสังคมที่ชั่วร้ายมียุคหนึ่งในโลกไม่มีสังคมไหนเลวร้ายยิ่งไปกว่ามักกะในอดีตไม่มีคนป่าเถื่อน
ที่จะป่าเถื่อนยิ่งกว่าคนมักกะฮ์ในอดีตไม่มีสังคมไหนที่เลวร้ายยิ่งกว่าสังคมมักกะฮ์ในอดีตอัลลอฮ์เลือกให้แผ่นดินสุดท้ายที่นบีคนสุดท้ายมาทำงานศาสนานั้นอัลลอฮ์เลือกแผ่นดินพี่น้องแผ่นดินฮารอมมักกะฮ์อัลมุกัรรมะห์ทำไมอัลลอฮ์ไม่เลือกที่โรมันทำไมอัลลอฮ์ไม่เลือกที่เปอร์เซียพี่น้องนี่เป็นเหตุผลง่ายๆน้องๆเราเป็นนักเรียนนักศึกษาหากวันนี้ความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในหมู่คนที่เจริญแล้วมันไม่มีอะไรน่าศึกษาเลยว่าเขาเจริญได้ยังไงเพราะเขายิ่งใหญ่อยู่แล้วแต่วันนี้รายการโทรทัศน์ขอโทษนะครับแม้กระทั่งโค้ชปัญญาอ่อนบางคนนะออกมานำเสนอแนวคิดพี่น้องเขาจะยกตัวอย่างความต่ำต้อยในอดีตของเขาจนสู่ความยิ่งใหญ่ของเขาทั้งนั้นเลยจริงหรือไม่จริงไหมฮะเราจะให้ใครเชื่อถือเราอะใครจะลงทุนทำธุรกิจขอโทษนะครับถ้าบับลีอับดุลรอห์มานเป็นไลฟ์โค้ชเนี่ยนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกอย่าให้ผมคิดพลิกชีวิตไปเป็นอย่างนั้นเลยนะถ้าผมเป็นไลฟ์โค้ชเนี่ยนะผมคงไม่ขับรถโตโยต้านี่มาแน่นอนผมอาจจะขับรถใหญ่กว่านี้แล้วเชื่อไหมว่าเวลาจะดึงคนให้เชื่อผมก็จะต้องยกตัวอย่างในสมัยก่อนว่าผมเคยกินข้าวกับน้ำปลาจริงหรือไม่มีไลฟ์โค้ชปัญญาอ่อนคนไหนนะครับพี่น้องขึ้นมาถึงชั้นรวยเลยไม่งั้นหากินลำบากเขาจะยกจากต่ำมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนประชาชนจนผู้คนเห็นโอ้โหดูเขาสิต่ำจากก่อนไม่มีกินเดี๋ยวนี้ขับเบนซ์ดูยิ่งใหญ่มากแต่ถ้าไลฟ์โค้ชมาถึงเป็นคนรวยเลยมึงพูดไปเถอะยังไงคนก็ไม่น่าเชื่อถือเพราะมึงรวยแล้วจริงหรือไม่ฮะขอโทษนะครับกับเด็กเรียนบางคนนะผมใช้ศัพท์แบบวัยรุ่นนิดหนึ่งนะฮะฟังไม่ได้ร้องไห้ก็ได้ไม่เป็นไรนะบอกอาจารย์ทำไมพูดยามหนูไม่เคยฟังเลยไม่เป็นไรไม่ว่านะแอปกันให้เต็มที่นะไม่เป็นไรนะครับหนูไม่เคยฟังเลยอาจารย์แบบนี้ตกใจไม่เป็นไรผมเข้าใจนะใครมีแอปกี่เวอร์ชันใช้ให้หมดนะบอกว่านี่คือจุดหนึ่งอัลลอฮ์จึงเลือกมักกะฮ์ในอดีตพี่น้องครับทำไมมุสลิมจึงเรียกสังคมตอนนั้นว่าญาฮิลียะห์เราเรียนภาษาอาหรับนะครับพี่น้องอย่างน้อยที่สุดญาฮิลแปลว่าอะไรนะแปลว่าอะไรนะดูสิพี่น้องเด็กสาธิตอิสลามศึกษาเรียบร้อยขนาดไม่กล้าพูดคำว่าโง่พูดได้เลยนะครับผมชาแล้วไม่เป็นไรนะฮะแปลว่าอะไรนะเรียบร้อยจริงๆผมเกิดมาในชีวิตเพิ่งเคยเจอเนี่ยเด็กเรียบร้อยเหมือนที่นี่อัลฮัมดุลิลละนะบอกแปลว่าโง่นะตามรากภาษานะแต่ทีนี้ปัญหาว่าเขาโง่เรื่องอะไรถ้าเราเอ่ยแค่คำว่าโง่การค้าระหว่างประเทศก่อนที่ทั่วโลกจะทำเนี่ยนะครับพี่น้องเชื่อไหมว่าคนมักกะฮ์ในอดีตเขาทำมาก่อนเรานะลีอิลาฟิกุรอยชอิลาฟิฮิมริฮละตัชชิตาอิวัสซัยฟอัลลอฮ์บอกให้ความปลอดภัยกับชาวกุเรชพวกเขาเดินทางทั้งในฤดูหนาวและฤดูร้อนเดินทางไปไหนอะพี่น้องชาวมักกะฮ์ทำการค้าขายระหว่างประเทศมักกะฮ์ไปชามมามักกะฮ์เขาขายระหว่างประเทศก่อนจะมีประเทศไทยบนแผนที่โลกด้วยซ้ำเขาไม่โง่ในเรื่องของดุนยาเรื่องดุนยาเขาฉลาดมากใครว่าฉลาดในเรื่องการค้าผมท้าแก่ท่านถ้าค้าขายแล้วมีลูกเล่นชนะอบูละฮับได้ท่านคือสุดยอดของนักการค้าเรื่องทางโลกเขาไม่ญาฮิลและเขาไม่โง่แต่วันนี้ที่อิสลามเรียกยุคนั้นว่าญาฮิลียะห์เพราะอะไรพี่น้องเขาเขลาในเรื่องฮิดายะห์เขาเขลาในเรื่องการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง
เขาฆ่าลูกตัวเองได้เขาฆ่าสตรีได้เขาข่มเหงสตรีได้เขาใช้ชีวิตแบบกดขี่ข่มเหงกันได้เขาดูถูกเหยียดหยามเขาทำความเลวร้ายทั้งหมดในสังคมมีหมดในสมัยญาฮิลียะห์วันนี้เราเลยดูนะครับน้องๆบอกว่าเด็กติดน้ำสมุนไพรบางคนกรีนทีนะเราเรียกให้มันสุภาพนะพี่น้องกรีนทีนะครับกรีนทีไอ้กรีนทีแบบนั้นนะกินเป็นเบาหวานแต่กินแบบนี้นะไม่หวานนะมันไม่หวานนะครับพี่น้องแต่โอกาสปัญญาอ่อนตลอดชีวิตอาจจะมีนะสมุนไพรสายกรีนทีอะพี่น้องอาจารย์ผมเลิกไม่ได้เลยเนี่ยติดน้ำท่อมผมมันเลวขอโทษนะครับอย่าโกรธผมขออนุญาตใช้อีกครั้งเพราะช่วงเวลาเนี่ยหลังซูรี่มันไม่ใช่ช่วงฟังบรรยายนะมันเป็นช่วงนอนจริงๆนะยิ่งกินมาด้วยห้องแอร์เย็นๆแล้วมึงหลับอย่างเดียวหลับอย่างเดียวผมต้องใช้ power แบบนี้นะอินชาอัลลอฮ์นะอย่าไปดราม่าในเฟซนะครับอาจารย์พูดดังเลยเลอะนะอย่านะผมจับได้แล้วก็ผมจะชื่นชมนายอินชาอัลลอฮ์นะบอกมึงติดแค่น้ำท่อมเนี่ยนะติดแค่ยาบ้าเนี่ยนะบอกผมเปลี่ยนตัวเองไม่ได้คนสมัยก่อนญาฮิลียะห์ไอ้ที่ติดวันนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่าเป็นของกินกล้วยๆถ้าเทียบกับสมัยก่อนแสดงว่าถ้าคนญาฮิลียะห์เปลี่ยนได้เป็นการบ่งบอกว่าไม่มีความชั่วใดๆในโลกที่มุสลิมหรือมนุษย์ทิ้งไม่ได้อัลลอฮ์เลือกเลยพี่น้องที่มักกะฮ์ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมายกระดับมาตรฐานชีวิตในคนเหล่านี้ให้สูงขึ้นนบีจะมายกคนกินเหล้านบีจะมายกสังคมแห่งการกดขี่ข่มเหงนบีจะมายกสังคมที่กดขี่สตรีพี่น้องปัจจุบันเนี่ยนะเคยได้ยินคนแอนตี้อิสลามแบบโง่ๆไหมครับอิสลามกดขี่สตรีได้ยินนะพี่น้องอิสลามมีเมียเยอะบางคนบอกอยากเป็นแขกจังอาจารย์บอกทำไมอ่ะได้เมียสี่แสดงว่าจุดเด่นเนี่ยโอท็อปมุสลิมนี่เมียสี่อย่างเดียวเลยนะบอกแค่นี้แหละครับบอกทำไมพี่น้องบางคำถามบอกว่าทำไมอิสลามให้มีเมียสี่พี่น้องถามคนที่ถามกลับไปว่าอิสลามให้เมียสี่คนแต่ต้องแต่งอย่างถูกต้องหรือจะเอาแบบแอบกินแบบ10 คนนะลองเลือกพี่น้องขอโทษให้น้องนะถามผู้หญิงเลยอินชาอัลลอฮ์อนาคตข้างหน้าน้องขอโทษนะครับเป็นอยู่ม.อะไรลูกม.5อินชาอัลลอฮ์ประมาณ5 ปีได้ไหมอาจารย์6 1 2 3 4อ๋อเหลือเพื่อจบปี4นิกะห์เลยอินชาอัลลอฮ์นะตอนนี้ยังน้องใจเย็นๆอุสตัดผมถามน้องๆเลยนะเอาแบบไม่ต้องเกรงใจและต้องตอบจริงๆนะอนาคตข้างหน้าสามีเราแต่งงานกับเราสามีเรามีตังค์เขาแต่งงานเพิ่มอีก2 คนเป็นกี่คนนะเป็น3ผิดเป็น2รู้ไหมทำไมเป็น2เขาจะเอา2เรางอแงเขาก็เลยลด1เหลือเป็น2 คนถามเราว่าสามีแต่งถูกต้องตามหลักศาสนาเพิ่มมาอีก1 คนมาอยู่คู่กับเราเป็น2 คนเนี่ยนะกับสามีแอบไปมีกิ๊กทำซินาแบบไม่แต่งงานไม่มีตัวตนขอโทษนะพูดภาษาวัยรุ่นหิวที่ไหนซื้อที่นั่น2 อย่างเนี้ยเราจะเลือกอะไรอะอะไรนะครับอันไหนนะลูกอันไหนนะใครบอกอันแรกเมื่อกี้ผมได้ยินเลยนี่ฟิตเราะห์ออกมาเลยนะบอกว่าจากอันแรกนะขอให้ยืนหยัดแบบนี้ตลอดไปนะครับอินชาอัลลอฮ์พี่น้องดูนะบอกว่าเลือกอันแรกอิสลามมาตรงนี้นะประคองยกเกียรติใครบอกว่าอิสลามกดขี่สตรีบอกเปล่าเลยยกเกียรติจนสูงหมดแต่วันนี้นะครับน้องๆสิ่งที่เป็นปัญหาคือว่า
สังคมใจเนี้ยอัลลอฮ์เคยกล่าวคนเหล่านี้เอาไว้ว่าอิซคุนตุมอาลาชะฟาฮุฟรติมมินันนาร์ในขณะที่ครั้งเมื่อพวกเจ้าอยู่บนปากเหวนรกแสดงว่าสังคมญาฮิลิยะห์ในอดีตอุปมาเขาอยู่ปากเหวนรกแล้วแต่วันหนึ่งอัลลอฮ์ยกย่องคนเหล่านี้ว่ากุนตุมค็อยรออุมมะตินพวกเจ้าทั้งหลายเป็นประชาชาติที่ดีเลิศจากต่ำสุดสู่ดีเลิศได้ยังไงนบีใช้เวลาทำงานในการยกระดับสังคมนะพี่น้องโดยที่ท่านนบีไม่ได้เริ่มด้วยการใช้งบประมาณที่สูงเยอะเลยผมจะเถียงตลอดถ้าใครจะบอกว่ายกระดับคุณภาพเยาวชนเราต้องมีงบประมาณก่อนท่านโกหกนบีไม่ต้องใช้งบประมาณเลยพี่น้องในตอนแรกนบีจะยกสังคมให้สูงขึ้นให้เขาสูงขึ้นได้ยังไงไอ้ว่าทำไมจึงอ่อนแอเดี๋ยวค่อยฟังมันต้องสูงก่อนแล้วถึงจะต่ำคนเรามันไม่ต่ำก่อนแล้วสูงนะพี่น้องอันเนี้ยต่ำในอดีตแล้วก็มาสูงท่านนบีเป็นคนนะครับพี่น้องอินนามาอานาบะชารุมมิธลุกุมฉันเป็นมนุษย์เหมือนพวกท่านนบีมีกินนบีมีดื่มนบีมีภรรยานบีมีลูกนบีมีโกรธนบีมีรักนบีมีเสียใจนบีมีความเป็นคนสมบูรณ์ท่านนบีเองสิ่งที่นบีแตกต่างจากเราคืออะไรฮะยูฮาอิลัยอัลลอฮ์ให้วะฮีกับนบีใช่หรือไม่วันนี้อัลลอฮ์รู้มนุษย์เนี่ยใครรู้จักตัวเราดีที่สุดครับถ้าไม่ใช่อัลลอฮ์แสดงว่าอัลลอฮ์ต้องการจะยกสังคมให้สูงขึ้นอัลลอฮ์ให้นบีเริ่มที่อะไรน้องๆจำได้หรือไม่กีฬาไหมครับกีฬาต้านยาเสพติดในขณะที่นักกีฬาก็ติดยาเสพติดอินนาลิลลาห์นักบอลดูดบุหรี่มีไหมพนันเลยไม่เหลือนักกีฬาค้ายาเสพติดมีไหมอ้าวแล้วกีฬาต้านยายังไงพี่น้องนบีมาขอโทษนะครับเอาต่อเลยไหนๆก็กลับบ้านแล้วลิเวอร์เรากลับมันมีธุระเลยนะครับรีบมากมีคนดูกีฬาแล้วติดพนันมีไหมแล้วกีฬาต้านยายังไงมุสลิมขอโทษนะครับเปิดโต๊ะแทงบอลมีไหมดูพูดมันนัดกันเลยอาจารย์ถ้าผมไม่มีข้อมูลเนี่ยผมเถียงไอ้น้องตายเลยนะบอกไม่จริงแต่ของนี้มันจริงอาจารย์สิ่งไหนจริงต้องยอมรับนะครับแสดงว่าจะเปลี่ยนสังคมตอนแรกเริ่มที่กิจกรรมไม่ไหวนะครับไม่ไหวหมดงบไปเยอะสร้างความสามัคคีพี่น้องโครงการหนึ่งเกิดขึ้นเอานักเรียนอาชีวะเข้ามาเพื่อจะสลายพฤติกรรมให้มันรักกันเรียบร้อยตีกันตั้งแต่ลงทะเบียนเลยทำไม่ได้แล้วใครรู้จักดีที่สุดบอกอัลลอฮ์รู้จักคนแล้วจะให้คนเริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้นสิ่งแรกที่ท่านต้องเริ่มคืออะไรฮะอัลลอฮ์จงรู้บอกว่าอินนฟิลจัสดิมุฎฆะแท้จริงในร่างกายเราเนี่ยมีก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่งอิดะซะละฮัลจัสกุลถ้าก้อนเนื้อนี้ดีทั้งหมดในร่างกายดีหมดเลยแต่ถ้าก้อนเนื้อนี่มันเสียมันเลวทั้งหมดเลวหมดเลยอะลาวะฮิลกัลบจงรู้ว่ามันคือแม่นชัดเจนมันคือหัวใจแสดงว่าคนจะสูงส่งหรือไม่อยู่ที่อะไรอันดับแรกครับจริงไหมเมื่ออยู่ที่หัวใจท่านนบีจึงยกสังคมซอฮาบะห์ด้วยหัวใจยกหัวใจยังไง
นบีเอ่ยอันแรกเลยนะครับน้องๆบอกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จงกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เมื่อเอาอิสลามเข้าไปในหัวใจอิสลามมุสลิมมีสองประเภทอันนี้จำไว้เลยนะครับน้องๆมุสลิมมาจากความหมายนั่นคือการอัสลัมยอมมอบตัวมุสลิมมีสองประเภทหนึ่งยอมมอบตัวต่ออัลลอฮ์แต่ไม่มอบใจให้มอบตัวแต่ไม่มอบใจเคยเจอไหมทำตามอัลลอฮ์จริงแต่หัวใจไม่เคยทำเพื่ออัลลอฮ์เลยสองมอบทั้งตัวและหัวใจทำตามอัลลอฮ์แล้วหัวใจก็รักและยอมทำเพื่ออัลลอฮ์เช่นกันสองประเภทนี้เนี่ยประเภทไหนจะสูงขึ้นครับอีมานนะความศรัทธาเวลามันเข้าไปในหัวใจเนี่ยสิ่งนี้แหละครับน้องๆที่มันจะยกเกียรติเราให้สูงขึ้นครั้งหนึ่งท่านอุมัร อิบนุ ค็อฏฏอบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุเดินทางครั้งหนึ่งพี่น้องเข้าสู่แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์แผ่นดินที่สามของมุสลิมนั่นคือบัยตุลมักดิสหรือมัสยิดอักษอในปัจจุบันนี้อุมัรเดินเข้าไปในเมืองนั้นในสภาพที่ใส่เสื้อมีรอยปะชุนด้วยซ้ำในสภาพที่ร่างกายเดินตากฝนตากแดดตากฝุ่นเดินเข้ามาไม่มีความงดงามเลยในเรือนร่างและเครื่องประดับของท่านดูนะครับซอฮาบะห์ท่านหนึ่งเห็นท่านอุมัรมาลักษณะนั้นอุมัรไม่ได้มาเปิดงานนะครับของเรามาเปิดงานนี่ไปน้องสูตรรีดไป3 วันที่แล้วกางเกงนี่กรีบงงเลยไปน้องเสื้อโต๊ะราคาเป็นพันนะเนียบตั้งแต่หัวยันเท้าอุมัรไม่ได้มาเปิดงานแต่มาเพื่อรับกุญแจเมืองที่คริสเตียนยอมมอบให้ในการยอมยกมือต่ออิสลามยิ่งใหญ่มากแต่ท่านอุมัรกลับเดินมาในสภาพชุดแบบนี้ซอฮาบะห์บอกกับอุมัรว่าอามีรุลมุมินีนเปลี่ยนชุดเถอะเพราะชาวเมืองทั้งหมดเขาต้องการดูท่านพี่น้องอุมัรเป็นซอฮาบะห์สหายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนสนิทมากอุมัรพูดประโยคหนึ่งและเป็นประโยคที่จะถูกเอ่ยจนวันกิยามะห์อุมัรบอกว่านะห์นุกอมแท้จริงพวกเราเคยมันเป็นกลุ่มชนที่ต่ำต้อยเราเคยเป็นกลุ่มชนที่ไม่มีค่าไม่มีราคาและอยู่ในสังคมต่ำต้อยมาก่อนเสียงดังไปไหมครับอาจารย์ไม่เป็นไรนะผมละกลัวผมพยายามเบรกแล้วนะอัซซันัลลอฮุบิลอิสลามแต่อัลลอฮ์ยกเกียรติเราขึ้นด้วยกับอิสลามหากวันนี้เราไปหาเกียรติอื่นจากอิสลามอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะทำให้เราต่ำต้อยขึ้นอีกพี่น้องเห็นมองภาพหรือยังทำไมพี่น้องดูข่าวที่ผ่านมาประธานาธิบดีฝรั่งเศสขออัลเลาะห์ฮิดายัตมันด้วยคนเดียวกล้าประนามด่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกสื่อนั่นคือเป็นการประกาศให้โลกอาหรับทั่วโลกตระหนักว่ากูจะทำมันจะทำไมถ้าคนนี้อยู่สมัยอุมัร อิบนุ ค็อฏฏอบ ผมว่าไม่ถึง2 วันพี่น้องฝรั่งเศสไม่เหลือในแผนที่แม้แต่ทุลีเดียว
ไม่ต้องถามถึงแล้วพี่น้องไอเรานี่ระดับรากหญ้าแล้วผมสะท้อนถามกับโลกอาหรับผู้นำที่เป็นมุสลิมทั้งหมดเลยว่าทำอะไรได้บ้างมากกว่าการบอยคอตสินค้าบอยคอตสินค้านี่ชาวบ้านก็ทำได้พี่น้องวันนี้กองทัพแห่งโลกอิสลามอาหรับกี่ประเทศมีไว้ทำอะไรครับพี่น้องความยิ่งใหญ่ของโลกอาหรับวันนี้พี่น้องไม่ใช่พ่อเราโดนด่าไม่ใช่แม่เราโดนด่าแต่เป็นบุคคลที่มีค่าที่สุดในหัวใจอุมมะฮ์อิสลามมุสลิมกลับทำอะไรไม่ได้นอกจากสัมมนานอกจากประนามแค่นั้นจริงไหมแต่ถ้าแรงตายมาจริงไหมสูงหรอพี่น้องแล้วเกิดอะไรขึ้นอย่างเดียวเองนะน้องๆนะเมื่อประชาชาติอิสลามเริ่มไม่เอาอิสลามอัลลอฮ์จะทำให้เราต่ำต้อยทันทีซัลลัตัลลอฮุอะลัยกุมุซซุลอัลลอฮ์จะให้ความตกต่ำปกคลุมพวกท่านฮัตตาตัรจิอูอิลาดีนิกุมจนกว่าพวกท่านจะกลับสู่ศาสนาของพระองค์ของพวกท่านนั่นคืออิสลามวันนี้ผมจะพูดในมุมมองเยาวชนเราเป็นเยาวชนนะครับน้องๆในฐานะที่เราเป็นเยาวชนอามานูบิร็อบบิฮิมฟิตยะตุนเยาวชนคนหนุ่มคนสาวสิ่งที่แปลกยิ่งกว่าเขาอามานูบิร็อบบิฮิมเราอีมานต่ออัลลอฮ์วันนี้เราต้องทำตัวเองให้สูงนะท่านกำลังถือธงแห่งอิสลามนะเยาวชนรู้ไหมครับน้องๆประชากรโลกเวลาเขาวิจัยวิเคราะห์เข้าไปแล้วเนี่ยบอกว่าผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามมีจำนวนมากและในจำนวนมากมีมากกว่าครึ่งที่เป็นเยาวชนและเราถามวันนี้บอกว่าหน้าที่เราวันนี้เราจะส่งอย่าทำให้ต่ำอันนี้ผมบอกน้องๆว่าอันดับแรกน้องจะต้องตั้งเนียดเอาไว้เลยนะครับบอกว่ามะฮยายะวะมะมาติลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอันนี้ให้เป็นสโลแกนชีวิตไม่ใช่สโลแกนโรงเรียนปรัชญาชีวิตการมีชีวิตของฉันหรือการตายของฉันเพื่ออัลลอฮ์ผู้เดียวเชื่อไหมประโยคนี้จะทำให้ท่านมีพลังเชื่อไหมประโยคนี้จะทำให้น้องๆมีแรงขึ้นมาอ่านหนังสือตอนกลางคืนได้เด็กคนหนึ่งนั่งใจเรียนเราถามเด็กคนหนึ่งเอาละพี่น้องที่นั่งอยู่ต่อหน้าผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเด็กระดับหัวกะทิอินชาอัลลอฮ์รอบเท่าไรค่อยว่ากันนะฮะหัวกะทิมีหลายแบบนะบางคนหัวมันกันจะแต่ปนน้ำนิดนึงบางคนกะทิเพียวก็มีเอาละถือว่าท่านอินชาอัลลอฮ์น้องๆนี่เก่งกว่าสมัยผมเรียนเยอะนะเราเรียนแล้วเด็กคนหนึ่งเราถามว่าน้องเรียนวันนี้ตั้งใจอ่านหนังสือขนาดเนี้ยพยายามขนาดเนี้ยเป้าหมายน้องเพื่ออะไรหนูอยากเป็นหมอครับผมอยากเป็นวิศวะครับแล้วก็เป็นหมอแล้วดียังไงเป็นวิศวะแล้วดียังไงโอ้ดีอาจารย์จบไปแล้วเงินเดือนสูงสวัสดิการชีวิตเพียบพร้อมพี่ผมนะได้ไปทำงานต่างประเทศแล้วผมอยากไปมั่งพี่น้องแล้วก็หลังจากนั้นคืออะไรให้คำตอบไม่ได้ขอโทษนะครับน้องถ้ามึงคิดได้แค่นี้ตายเถอะครับอย่าอยู่พี่น้องเพราะว่าความคิดท่านเนี่ยนะไม่ต่างกับคนที่ไม่รู้จักอัลลอฮ์เลยแสดงว่าเราตั้งใจเรียนเกียรตินิยมสุดท้ายจบมา
เจตนาและเป้าหมายคือการเป็นลูกจ้างฝรั่งใช่ไหมจริงไหมพี่น้องสังเกตนะพี่น้องอันนี้อัลลอฮฺอัลลัมน้องๆดูนะประสบการณ์ชีวิตผมแล้วกันเด็กเรียนสมัยเรียนเก่งมากนะจบมาสูงสุดก็ทำงานเป็นพนักงานบริษัทหรืออะไรสักอย่างอย่าเพิ่งดราม่านะฟังให้จบเด็กคนหนึ่งขี้เกียจเรียนไม่เก่งเลยมึงไปไม่ได้เลยชีวิตมึงเนี่ยจบมาเราไปคุยวัวกับเพื่อนอีกอย่างมึงเนี่ยสมัครงานไม่มีใครรับมันจริงสุดท้ายเมื่อกูสมัครงานไม่มีใครรับกูเปิดธุรกิจตัวเองเลยไปมาเด็กติดรอเป็นเพื่อนเล่นเด็กที่มีศูนย์เป็นเพื่อนบ้านวันนี้มีตังใจสกาดพี่น้องส่วนเด็กเรียนหัวกะทิแว่นหนาประมาณ3 มิลตอนนี้เครียดกำลังทำว่าเหนื่อยยังไงก็ไม่เกิน30,000หัวกะทิยังไงสุดท้ายมันก็ได้คือว่าลูกจ้างชั่วคราวแค่นั้นเองไม่ได้ดราม่านะพี่น้องผมก็ลูกจ้างเขาอันนี้เป็นชื่อที่มันเขาใช้กันในสังคมไม่ได้ผิดด้วยจะเป็นทำงานบริษัทก็ไม่ได้ผิดแต่เยาวชนรุ่นใหม่ถึงเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานบริษัทแต่ท่านต้องมีความคิดที่ว่าเราจะทำอะไรได้อีกให้แก่อิสลามท่านต้องตั้งเป้าเลยนะครับบอกว่าชีวิตฉันเหลือตายเพื่ออัลลอฮ์แสดงว่าเราจะมีชีวิตบนดุนยาจะเป็นนักเรียนหรือจะเป็นคนทำงานท่านคือตัวแทนแห่งโลกอิสลามไม่ใช่คนธรรมดาท่านคือตัวแทนของประชาชนไม่ใช่คนธรรมดาเมื่อเป็นตัวแทนของประชาชนวันนี้เราจะมาใช้ชีวิตสปาได้ยังไงคนหนึ่งแอนตี้อิสลามเนี่ยคนหนึ่งเกลียดอิสลามเนี่ยรู้ไหมเพราะอะไรผมขอคนเดียวในโลกใครพูดภาษาฝรั่งได้ไปถามมาในเน็ตขอคนเดียวที่บอกว่าฉันเกลียดอิสลามเพราะคำสอนของอิสลามผมขอคนเดียวอิสลามสอนอะไรห้ามกินเหล้าห้ามสิ่งมึนเมาสอนให้ตรงเวลาทุกคำสอนของอิสลามมีใครเกลียดผมขอคนเดียวแต่วันนี้ที่เกลียดอิสลามรู้ไหมครับเพราะอะไรเพราะเขาไม่เคยเห็นคำสอนที่ถูกปฏิบัติเพราะมุสลิมไม่ได้ใช้อิสลามยกตัวอย่างวัยรุ่นง่ายๆเนี่ยมีใครยังโสดไหมครับตรงนี้โสดทางพฤตินัยมีใครไม่มีแฟนไหมไม่ต้องกลัวผมจะไปแซวไปขอนะครับพี่น้องบอกอาจารย์มันถามมันชิมลางอะไรของมันหรือเปล่าวะเมียมาด้วยไปไหนไม่ได้ผมประธานชมรมด้วยนะเดี๋ยวถ้าเอ็กซเรย์กับสายตาแล้วกันนะผมว่ามากกว่าครึ่งที่ไม่รอดไม่ใช่ทำซีนานะหมายถึงการคุยกับชายคุยกับหญิงเหมือนที่เขาจีบกันแบบนี้นะส่วนใหญ่แล้วกันหรืออาจจะส่วนน้อยก็ได้เพราะดูตาแล้วมันยังใสๆอุตส่าห์พูดเอาใจออกในเพจแล้วนะพี่น้องนะถูกต้องไม่ต้องตอบก็ได้แต่ผมบอกว่าแล้วผมไม่รู้จักไอ้น้องเป็นการส่วนตัวไม่รู้จักใครทั้งนั้นเลยมีมุสลิมที่นั่งในห้องประชุมเนี่ยวัยรุ่นที่มีแฟนมีมากกว่า20 คนแน่นอนครบระดับไหนค่อยว่ากันอีกเรื่องอย่างน้อยจีบไม่ติดนับไหมจานนับครับเรานับแน่นอนเพราะถือว่าท่านพยายามแล้วแต่ไม่สำเร็จถือว่าใจท่านก็เลยใจท่านก็ใช้ได้นับเลยอาจารย์ท่านนับมาเพิ่มอีก10เป็น30ผมถามกันนี้นะเรามีเพื่อนต่างศาสนิกเราทำดีแล้วนะครับขอบคุณมากน้องๆนะ
อาจารย์บอกผมนะครับมีน้องที่ไม่ใช่มุสลิมผู้หญิงท่านหนึ่งผู้ชายท่านหนึ่งขอบคุณนะอย่าตกใจนะเสียงผมดังไม่ต้องตกใจนะเพราะเวลาพี่เสกโลโซเขาร้องเพลงเสกเขาก็เสียงดังนะผมบยานสายนี่แหละครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นะเราบอกว่าเอาละนี่ถือว่าเป็นจำนวนน้อยน้องแค่2 คนถ้าเราอยู่สาธิตมอข้างนอกถ้าเราอยู่โรงเรียนข้างนอกที่ไม่มีคำว่าอิสลามศึกษาข้างหลังถ้าวัยรุ่นคนไหนที่เป็นมุสลิมเพื่อนที่ไม่ใช่มุสลิมเข้ามาถามท่านได้ว่าทำไมอิสลามห้ามมีแฟนเคยโดนถามแบบนี้ไหมฮะน่าจะยากเพราะมันจะถามเราไม่ได้เพราะเราหนักกว่าคนถามอีกเพราะเราหนักกว่ามันอีกนะครับพี่น้องเคยโดนต่างศาสนาเอาละเราจะไม่มีเพราะสังคมเราไม่เคยเจอคนไม่ใช่มุสลิมแล้วกันเจอน้อยถ้าเราเจอว่าอยู่ๆน้องที่ไม่ใช่มุสลิมมาถามเฮ้ยอิสลามห้ามมีแฟนไหนเห็นมึงไม่เคยคุยอะไรกับใครเลยท่านคือสุดยอดอันดับหนึ่งเฮ้ยอิสลามนี่ขึ้นมอไซค์กับผู้หญิงนั่งติวหนังสือกันไม่ได้ผู้หญิงผู้ชายถ้าโดนถามแบบนั้นเลยนะท่านคือสุดยอดอันดับหนึ่งทีนี้ไม่เคยโดนถามแบบนี้สิครับพี่น้องเพราะเราจะเป็นตัวเปิดซะส่วนใหญ่ไม่ยากผมไม่เมคและไม่ใช่ข้อมูลลอยลมไม่ใช่ทั้งนั้นอย่าเชื่อแบบเรียบดุรมาอย่าเชื่อผมประมาณสิ้นเดือนมกรานะมอเปิดชาวละนะมหาลัยเปิดอย่าเชื่อผมนะว่างๆคาบว่าวันหยุดขี่รถเล่นดิเวนมอที่นั่งคู่ที่ซ้อนท้ายที่นั่งจูจีลองดูสิครับใส่ฮิญาบไหมอย่าเชื่อผมจนกว่าจะไปดูทุกวันนี้เกิดขึ้นมาเกิดแบบนี้นะครับน้องๆเลยบอกว่าสิ่งที่ทำให้เราตกต่ำลงนี่เลยบอกว่าเราทิ้งอิสลามของอัลลอฮ์ลงไปเรื่อยๆในหะดีษนบีบอกเอาไว้ชัดเจนหะดีษหนึ่งบอกว่ายูชิกุลอุมัมอันตะดาอะอะลัยกุมكما تداعى الأكلة إلى قصعتها เกือบแล้วที่ประชาชาติต่างๆจะรุมกินโต๊ะพวกท่านเห็นโรฮิงญาไหมเห็นอุยกูร์ไหมเห็นพี่น้องมุสลิมที่ซีเรียไหมเห็นที่ปาเลสไตน์ไหมเห็นที่บอสเนียหลายต่อหลายพื้นที่นบีบอกว่าจะมีอยู่ยุคหนึ่งเนี่ยที่ประชาชนต่างๆจะรุมกินโต๊ะพวกท่านซอฮาบะห์ถามนบีเลยนะครับน้องๆว่าเรามีจำนวนน้อยหรือยารอซูลุลลอฮ์ในวันนั้นซอฮาบะห์แปลกใจไหมน้องๆเชื่อหรือไม่ว่าในประวัติศาสตร์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประวัติศาสตร์อิสลามนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งอิสลามเคยจะประกาศศัตรูประกาศสงครามกับยะฮูดีสาเหตุจากอะไรรู้ไหมคนยะฮูดีมาลวนลามผู้หญิงมุสลิมคนเดียวอิสลามจะประกาศสงครามด้วยซ้ำกับคนที่มาละเมิดมุสลิมสตรีแค่คนเดียววันนี้ผู้หญิงโดนข่มขืนกี่คนขอโทษนะครับไม่ได้พาดพิงแต่เรื่องมันจริงมันก็ไม่อิงนิยายจะให้ผมพูดซ้ำมันจะไม่ได้แล้วบอกอาจารย์ฟิลผมจะมาตอนจับไม้นะน้องนะบางคนมาบอกอาจารย์ขอคำคมสักคำผมพูดไม่ได้มันมาเมื่อไหร่ฉะนั้นบรรยายแบบเรียบดุรมานห้ามกระพริบตานะพี่นะเปิดหูและอย่าให้ผมพูดเหมือนเดิมจำไม่ได้แล้วเมื่อครั้งที่อันนี้ผมย้อนนิดหนึ่งนะจำประเทศที่มีเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่การให้สัตยาบันแล้วก็วุ่นวายกันทั้งประเทศอะไรนะ
นั่นอเมริกานี่นะ ในยุคที่อเมริกาบุกเข้าอิรักแรกๆเราอาจจะยังเด็กอยู่ตอนนั้นไม่เป็นไรฟังเอาไว้อย่างนั้นแหละสิ่งที่ยุโรปยาฮูดีนัสรานีทำคืออะไรรู้ไหมครับหลังจากถล่มรัฐบาลซัดดัมหมดเรียบร้อยจับสตรีเนี่ยนะขังเข้าไปในคุกและทหารตะวันตกอเมริกาอังกฤษพวกเหล่านี้นะทำอะไรกับมุสลิมในคุกรู้ไหมผมไม่ต้องบอกน้องก็ตอบได้ข่มขืนแน่นอนมีจดหมายฉบับหนึ่งเล็ดลอดออกมาจากคุกอบูฆาริบเขียนโดยมุสลิมะคนหนึ่งจากคุกนั้นผมได้สรุปนัยความหมายทุกคืนทุกครั้งที่เราได้ยินเสียงของพวกเขาเดินเข้ามาเนี่ยเขาทำแล้วระยำกับพวกเราบรรดาสตรีมุสลิมโดยที่ผู้หญิงไม่สามารถขัดขืนใดๆได้เลยเรามีคนที่ตั้งท้องเนื่องจากถูกข่มขืนเราจะไม่ขอให้ท่านมาช่วยเราโอ้บรรดาประชาชาติอิสลามทั้งหลายแต่เราอยากจะบอกว่าใครที่ครอบครองอาวุธอยู่ใครที่มีกองทัพและมีกำลังกรุณามาถล่มที่คุกอบูฆาริบนี้ให้พวกเราตายไปพร้อมกับพวกมันด้วยจดหมายฉบับนี้ออกมาไม่กี่ระยะเวลาไม่กี่อาทิตย์นะครับพี่น้องเชื่อไหมกลุ่มมุญาฮิดีนอิสลามถล่มอบูฆาริบไม่เหลือเลยพี่น้องผมถามประโยคนี้กับน้องๆว่าถ้าคนที่เขียนมาคือแม่เราอะครับถ้าคนที่เขียนจดหมายฉบับมานี่คือพ่อคือน้องสาวเราประชาชนอิสลามปกป้องไม่ได้แม้กระทั่งสิทธิสตรีอย่าว่าแต่คนเดียว1 ล้านคนปัจจุบันเราก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยในสมัยซอฮาบะห์ในสมัยซะลาฟุสซอลิห์มุสลิมคนเดียวถูกโรมันจับตัวแล้วขู่บังคับให้ออกแล้วเป็นนัสรานีจดหมายเขียนออกมาแล้วถึงกับอุมัรบินอับดุลอาซิซท่านส่งจดหมายกลับไปที่โรมันแล้วบอกว่าจงส่งตัวมุสลิมคนนี้กลับมาหาเราถ้าท่านไม่ส่งกลับมาเราจะส่งกองทัพไปหาท่านอัวลุฮุมอินดักวะอาคิรุฮุมอินดีความยาวของกองทัพที่เราจะส่งไปรับตัวมุสลิมคนนี้นะคนแรกของหัวขบวนจะอยู่ที่โรมันแล้วคนสุดท้ายจะอยู่ที่ฉันพี่น้องนี่คือการเกียรติยศของอิสลามมุสลิมเราจะยิ่งใหญ่พี่น้องในอดีตเรายิ่งใหญ่จริงๆอิสลามไปเกือบทั่วโลกแล้วพื้นที่ใดที่มุสลิมเข้าไปทุกคนจะรักอิสลามหมดเลยแต่ภาพอิสลามเวลาฉายตะวันตกมันแต่งจนเราน่ากลัวมุสลิมมีเขาผู้หญิงใส่ผ้าบางคนปิดหน้าอีกหนังไทยทุกเรื่องโจรต้องมีหนวดทุกคนเลยนะโจรต้องมีเคราพี่น้องถ้าไม่มีเคราเหมือนไม่ซ่อจะเป็นโจรต้องมีเคราพี่น้องแปลกมากผมยังไม่เคยเห็นเลยนะครับพี่น้องว่าหนังไทยเรื่องไหนส่วนใหญ่นะโจรหน้าใสสไตล์เกาหลีไม่มีเลยเพราะเราถูก
ฉากภาพโจรเป็นลูกแบบนี้นะมีเขามีอะไรแล้วหนักไปถึงเคยเล่นเกมไหมฮะน่าจะไม่เหลืออะไรเล่นอยู่แล้ววะนะเกมบางเกมแบ่งฝ่ายตำรวจฝ่ายโจรแปลกนะครับโปรแกรมเมอร์มันก็ปัญญาอ่อนถ้าฝั่งตำรวจที่เป็นพระเอกหน้าฝรั่งหมดเลยส่วนโจรหน้าอาหรับหมดเลยเคยเห็นไหมเกมนั้นไม่ต้องให้ผมพูดเกมอะไรเพราะถ้าเขาฟ้องเนี่ยไม่มีเงินประกันนะทำไมถูกฉายภาพแบบนั้นน่ะนี่สังคมมันออกไปในขณะความจริงเราคือว่ามุสลิมเราวันนี้เนี่ยนะครับเราจะสูงส่งได้วันนี้ไม่ต้องหวังพึ่งสื่อใดๆทั้งสิ้นตัวเราหากอยู่ในหลักการศาสนาอัลลอฮ์จะยกเราสูงเองเมื่อนบีถามซอฮาบะห์ว่าซอฮาบะห์ถามนบีว่าเรามีน้อยนะเขาถึงรุมกินโต๊ะเราได้นบีบอกเปล่าบัลอันตุมยาวมาอิดินกะซีรวันนั้นพวกท่านมีจำนวนเยอะมากวะลากินนะกุมกุซากะกุซาอิสซัยแต่มันเหมือนกับขยะที่ลอยอยู่ในทะเลแสดงว่ายุคหนึ่งประชาชาติประชากรมุสลิมจะมีมากแต่จะไร้คุณภาพจริงหรือไม่อย่าเชื่อผมจนกว่าจะพิสูจน์พี่น้องดูเอาวันนี้ชัดๆง่ายๆในแอปบางแอปผมให้ฉายาว่าแอปติงเต้าเข้าใจนะบางคนบอกแอปนี้เล่นได้ไหมอาจารย์ได้ถ้าใช้เกิดประโยชน์เคยเห็นมุสลิมเต้นในแอปติงเต้าไหมไม่มีที่เนี่ยไม่มีตาใสกันไม่เต้นเคยเห็นมุสลิมมาทำตัวต่ำๆในแอปติงเต้าไหมอะไรคือต่ำๆทั้งหมดที่ผิดหลักการอิสลามเพื่อโปรโมทตัวเองไร้สาระทั้งสิ้นเคยเห็นไหมครับไม่ถามว่าเคยเห็นถามว่าเยอะไหมเราไม่ถามคนไม่ใช่มุสลิมนะเพราะเขาไม่ได้ถือว่าเป็นสิ่งที่บาปสิ่งที่อะไรถามมุสลิมเนี่ยใส่ฮิญาบไปเต้นใส่ฮิญาบไปโชว์มีไหมมีเยอะเมื่อเกิดสิ่งนี้ขึ้นเนี่ยวันหนึ่งเราจะไปบอกผู้คนว่าอิสลามสอนให้เราเป็นคนดีเนี่ยฟังขึ้นไหมครับคำสอนสวยหรูแต่การปฏิบัติไม่มีเขาจะดูอิสลามไม่ใช่ดูจากนักกุรอานนะพี่น้องเขาจะดูจากคนวันนี้เราไปทำตัวแบบนั้นน่ะแล้วความสูงส่งของอุมมัตจะอยู่ไหนวัยรุ่นปัจจุบันอย่าให้โซเชียลทำเราให้ต่ำแต่ท่านต้องเอาโซเชียลใช้เราและเราใช้มันสู่หนทางอิสลามให้ได้ผมเคยพูดไปที่หนึ่งนะครับอาจารย์ผมบอกว่าถ้าผมมีดุอามุสตะญับขอแล้วอัลลอฮ์ตอบรับเลยผมขอแค่2 คนในคารับอิสลามพอแล้วเจ้าของ YouTube กับเจ้าของ Facebook พอแล้วพอเลยเพราะอะไรรู้ไหมผมบอกว่า2 สื่อเนี่ยนะถ้าคนใช้คนที่ดำเนินการคนที่จัดการมันมีหัวคิดแบบอิสลามิกการดาวะของเขายังประโยชน์แก่ทั่วโลกวันนี้เราไม่ใช่เจ้าของแต่เราเป็นผู้เสพผู้ใช้กันนั่นเองเสียดายที่เยาวชนเก่งในเรื่องคอมพิวเตอร์เก่งในเรื่องของโซเชียลแต่กลับใช้โซเชียลให้เป็นผลบุญไม่ได้เลยเราตาเสียพี่น้องหมดจากการเล่นเกมเราตาสั้นหมดจากการสไลด์โทรศัพท์ผมไม่ได้ว่าพี่น้องเล่นไปเถอะโทรศัพท์
แต่วันนี้เราบอกว่าลองเปลี่ยนจากการเล่นปกติให้เป็นผลบุญบ้างท่านจะได้ไม่เสียชาติเกิดเวลาตายไปแล้วอย่างน้อยการสไลด์นิ้วหนึ่งของเราในตัวสัตว์มันบอกกับอัลลอฮ์ได้ในวันกิยามะฮ์ว่าช่วยอะไรบ้างกับสัตว์นะวัยรุ่นเยาวชนทำได้แต่เนียดและหัวใจต้องสูงส่งมากๆสรุปวันนี้ที่มุสลิมเราจะอ่อนแอหรือไม่ถ้ายิ่งทิ้งอิสลามมากเท่าไหร่ความตกต่ำจะปกคลุมพวกท่านและจะไม่มีใครเอาความต่ำต้อยนี้ออกจากชีวิตพวกเราได้อีกเลยแต่ถ้ามุสลิมกลับมาสู่อิสลามเมื่อใดอย่าลืมนะครับโลกนี้เป็นของอัลลอฮ์ดุนยานี่ของอัลลอฮ์ทั้งหมดเป็นของอัลลอฮ์ขอแค่ท่านจริงกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะจริงกับท่านแน่นอนน้องๆตั้งเป้าให้สูงในชีวิตนะครับน้องๆจะเป็นพนักงานบริษัทจบใจจะเป็นลูกจ้างจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นั่นอาชีพดุนยาไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียสแต่หลักสำคัญที่สุดจงทำอะไรในความสามารถท่านเพื่ออิสลามให้ได้มากเท่าที่ท่านจะทำได้อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์นะครับน้องๆฉลาดกว่าผมนะน้องๆเก่งกว่าเด็กหลายๆคนเสียดายถ้าสติปัญญาเราวันนี้ท่องจำกับกฎเกณฑ์ท่องจำกับสูตรคณิตศาสตร์โดยไม่เคยเอาสติปัญญาหรือรอยหยักในสมองหรือความคิดในหัวใจทำอะไรเพื่ออิสลามเลยคนเก่งมีความสามารถนี่คือเนี่ยมักที่อัลลอฮ์ให้ต้องยอมรับจริงไหมฮะเรื่องเดียวกันเนี่ยคนหนึ่งฟังรอบเดียวเข้าใจเลยบางคน3 รอบบางคนฟัง3 ปียังไม่รู้เรื่องเลยความเข้าใจที่เกิดขึ้นนี่คือเนี่ยมักที่อัลลอฮ์ให้ดังนั้นความฉลาดตรงนี้อัลลอฮ์จะสอบสวนในวันกิยามะฮ์แน่นอนอัลลอฮ์ให้เราฉลาดกว่าคนอื่นเราต้องรับใช้อิสลามให้มากกว่าคนอื่นอินชาอัลลอฮ์นะครับหวังว่าอนาคตข้างหน้าในที่นี้ที่นั่งอยู่ต้องมีนักวิทยาศาสตร์มุสลิมที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นอินชาอัลลอฮ์ต้องมีหมอที่ยิ่งใหญ่ต้องมีคนที่สร้างอะไรให้โลกตะลึงได้ที่พี่น้องเชื่อผมนะครับไม่มีใครคิดหรอกว่าคนยิ่งใหญ่ในวันนี้เขาเคยมานั่งอยู่แถวนั้นมันสมมุตินะจุดหนึ่งบ้านนอกเส้นนาเส้นนี้ที่เขาเดินไปเรียนสมัยประถมตอนนี้เขาได้เป็นระดับใหญ่โตหมดแล้วเราตั้งเจตนานะพี่น้องว่าวันนี้เรานั่งตรงนี้วันหนึ่งท่านต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งมาเพื่อบอกรุ่นน้องๆมันต่อไปว่าตรงนี้พี่เคยนั่งแล้ววันนี้พี่สร้างความยิ่งใหญ่ให้อิสลามได้ท่านจะต้องเป็นบุคคลที่โลกจารึกให้ได้เราไม่ต้องการจารึกในกินเนสบุ๊กใช่ไหมบางคนทำอะไรแปลกๆเพื่อจะได้มีชื่อในกินเนสบุ๊กบ้างแต่เราจะมีชื่อหน้าที่อัลลอฮ์ในวันกิยามะฮ์ยิ่งใหญ่กว่ากินเนสบุ๊ก1,000 เล่มอินชาอัลลอฮ์นะครับฝากน้องๆเดินหน้าต่อไปนะยิ่งใหญ่และอย่าดูถูกตัวเองอันนี้ที่ให้อีกอย่างหนึ่งว่าคนทั้งโลกจะดูถูกเราไม่มีปัญหาตราบใดที่เรายังไม่ดูถูกตัวเองแต่เมื่อใดเราดูถูกตัวเองเมื่อใดต่อให้คนทั้งโลกยกย่องเรามันก็ไม่มีประโยชน์เลยกับชีวิตนะอินชาอัลลอฮ์นะครับฉะนั้นขอโทษนะครับที่ผมอาจจะพูดอะไรที่แบบไม่หวานหูบ้างอย่าถือสานะและอินชาอัลลอฮ์ขอให้เราได้เจอกันใหม่ในสนามงานดาวะและสวรรค์ชั้นฟิรเดาส์กันทุกคนอามีนนะครับนะอาจารย์ถ้าให้ผมมารับใช้เมื่อไหร่โทรบอกได้เลยอาจารย์ยินดีนะสาธิตอิสลามศึกษาน้องๆหน้าใสไม่หน้าไม่เท่าไหร่นะตาใสทุกคนใช่แล้วนะนั่นคือสายตาแห่งอินโนเซนต์นะแบบไม่รู้อะไรเลยใช่แล้วนะขอบคุณมากนะครับตลอดจนพี่น้องที่ดูในไลฟ์ด้วยนะจะสักมุลลอฮ์คอยรอนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอัลฮัมดุลิลลาฮ์